วันนี้จะพามาเที่ยวชมดอยผาหมนนะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของอำเภอเวียงแก่นนะครับยังไม่เป็นที่รู้จักมากนักแล้วก็ทางที่ขึ้นมาก็ค่อนข้างทางด้านฝั่งลาวก็จะเป็นหน้าผาสูงชันครับสูงชันมากปีนขึ้นมาไม่ได้ครับฝั่งลาวนี่
ที่เห็นอยู่นี้ก็จะเป็นหมู่บ้านพี่น้องม้งนะครับอยู่ในฝั่งไทยนะครับบ้านร่มฟ้าผาหมดนะครับนี่ก็เป็นดอกชมพูผาหมดนะครับเป็นดอกไม้ประจำถิ่นน่าจะมีที่นี่ที่เดียวนะครับ